วัสดีจ้าตอนนี้สุรดากำลังขับรถกลับบ้านนะคะเบิ่งดูค่ะมื้อนี้สโนว์มาหิมะตกเป็นคือแบบพายุนะคะเป็นพายุน้อยๆนะคะนึกว่าสิมืดไปแล้วกับบ่มืดจักเทื่อค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งสภาพบรรยากาศนะคะคือแบบว่าการขับรถนี่ต้องระวังสุดๆนะคะตอนนี้สุรดายังอยู่ในเขตบริเวณในโกดังอยู่ค่ะยังไม่ได้ออกนอกถนนเนาะเดี๋ยวจะหันกล้องไปให้เบิ่งนะคะว่าเป็นใดนะคะสุดยอดค่ะ